อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel Don't forget to subscribe to White Mustache Channel YouTuber from Thailandแม่ยังแนงว่าน่ะหมู่บ้านนี่ผมวางครับผมก็เลยเอาเศษจักรยานกับเศษไม้มาใส่กันกับเศษล้อรถมาใส่กันมันสิเป็นหยังเลยครับเด้อเอาแซวลงไม้เบิ่งนะครับครับขี่ให้เบิ่งไงเด้อโอ้ยลองเบิ่งสีกับพันห้าครับสีกับพันท่าดีตัวเพิ่มเพิ่มDIY ไทยประดิษฐ์ครับผมพี่น้องบ้านตั้งซื้อได้ครับนี่รบกวน FC นะครับรบกวน FC ตั้งซื้อให้นะครับซื้ออันนี้ว่าจังไดดีจักรยานแม่บ่หรือว่าจังไดครับใส่ผ้าเข้ามาครับเมื่อนี้พ่อใหญ่หนวดงอกซะแนวครับพลสิมาโซ่เครื่องประดิษฐ์เพิ่นครับเอิ้นว่าไทยประดิษฐ์ DIY แต่เพิ่นได้ตั้งซื้อเด้อครับคันสิเอิ้นว่าจักรยานมันก็บ่มีแนวปั่นน่ะนะครับพี่น้องจังไดดีพี่น้องก็รบกวนนะครับ FC ครับปันตั้งซื้อให้เพิ่นนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกเพิ่นบ่มีซื้อจักสิเอิ้นจังไดดีว่าซั่นเขาเฮ็ดแล้วคันสิว่ารถยู่ก็บ่มีคนยู่ให้ครับคันสิว่าเข็นก็บ่ได้เข็นครับสิมาได้ทางคุณเด้อไปทดสอบเบิ่งครับทดสอบเบิ่งพี่น้องจวดเลยครับพี่น้องครับโอ้กับมันไปขี่อยู่ทางเหนือคือสิคักเนาะทั้งคู่เขาเนาะเอานอนได้ไปเลยครับผมพี่น้องเอ้ยยันในแม่ยันจักหน่อยนะหรือให้สิให้ยันให้อยู่บ่เอ้ยเดี๋ยวสิยันให้เด้อยันให้เพื่อนก่อนครับเอาจังสิเฮ้ยไหลมาแล้วก็โตป้ายกลับขึ้นเลยเอาไหมร่องไหมครับร่องไหมพี่น้องร่องไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยันให้เว้ยหักออกข้างขวาเด้อนี่หักขวานี่ไหมล่ะพี่ยันคนหรือยันรถยันรถเลยโอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม